สวัสดีค่ะมีชามะนาวไหมคะมีเป็นแดงน้ำผึ้งมะนาว โอเคเอาอันนั้นเป็นเย็นค่ะเป็นหวานใช่ไหมคะเป็นหวานใช่ไหมคะเมื่อกี้เซอร์อันนี้ค่ะอันนี้เป็นชาจากร้านชื่อปัจชายาลองกินก่อนหวานสดชื่นเหมือนชามะนาวถ้าอากาศร้อนที่ประเทศไทยก็ร้อนแน่นอนต้องกินชาเย็นชาไทยก็อร่อยนะแต่อ้วนนิดนึงทำชอบกินอะไรแบบนี้แบบไม่มีนม